Single minute can change your mindset. A single book can spark a lifetime of change. 1 นาทีอาจเปลี่ยนความคิดและ1 เล่มอาจเปลี่ยนทั้งชีวิตของคุณนี่คือในนาที Podcast แนะนำหนังสือดีๆเพื่อให้คุณเก่งขึ้นวันละนิดมาเปิดโลกความคิดเปิดรับความรู้ใหม่ไปด้วยกัน สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยที่เราจะมาเจาะลึกประเด็นน่าคิดจากหนังสือ The Psychology of Money ของ Morgan Housel กันนะครับวันนี้เราจะมาดูกันว่าทำไมเรื่องเงินทองมันถึงซับซ้อนแล้วก็ขับเคลื่อนด้วยอารมณ์ความรู้สึกมากกว่าแค่สูตรคำนวณง่ายๆหรือตัวเลขค่ะเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆเลยนะคะว่าทำไมเราถึงคิดหรือปฏิบัติต่อเงินแบบที่เราทำกันอยู่ทุกวันนี้ใช่ครับเราจะคุยกันหลายประเด็นเลยทั้งเรื่องประสบการณ์ส่วนตัวมันมีผลยังไงแนวคิดเรื่องคำว่าพอเนี่ยสำคัญแค่ไหนแล้วก็ความต่างระหว่างการสร้างความมั่งคั่งกับการรักษามันไว้และจริงๆความรวยมันคืออะไรกันแน่ค่ะน่าสนใจทุกประเด็นเลยค่ะงั้นเรามาเริ่มที่ประเด็นแรกกันเลยนะครับเรื่องประสบการณ์ส่วนตัวนี่แหละมีตัวอย่างในหนังสือที่ผมว่าชัดเจนมากคือเรื่องนักธุรกิจเทคโนโลยีที่แบบโยนเหรียญทองลงทะเลไปเลยหรือยอมจ่ายเงินเยอะมากๆชดใช้ค่าหลอดไฟที่ทำแตกมันทำให้เห็นเลยว่ามุมมองเรื่องเงินนี่มันส่วนตัวสุดๆจริงๆนะครับใช่เลยค่ะนั่นเป็นหัวใจสำคัญเลยคือประสบการณ์ตรงที่เราเจอมาไม่ว่าจะเติบโตในยุคเงินเฟ้อหรือว่าเคยผ่านวิกฤตเศรษฐกิจหรือมาจากครอบครัวที่ฐานะต่างกันสิ่งเหล่านี้แบบว่ามีอิทธิพลต่อการตัดสินใจเรื่องเงินของเรามากกว่าตำราหรือความรู้ที่เราเรียนกันมาอาจจะถึง 80% เลยนะคะโหเยอะขนาดนั้นเลยเหรอครับค่ะแม้ว่าประสบการณ์ส่วนตัวเรามันจะเป็นแค่เสี้ยวเล็กๆของสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกทั้งหมดก็ตามแต่สำหรับเราแล้วเนี่ยมันคือบทเรียนที่แบบทรงพลังที่สุดสิ่งที่คนอื่นอาจจะมองว่าเอ๊ะทำไมทำแบบนี้ดูไม่สมเหตุสมผลเลยแต่สำหรับคนที่มีประสบการณ์แบบนั้นมามันอาจจะสมเหตุสมผลมากๆก็ได้ค่ะอืมนั่นสินะครับแสดงว่าการที่เราเห็นคนเก่งๆฉลาดมีความเห็นเรื่องการลงทุนหรือความเสี่ยงต่างกันสุดขั้วเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องว่าใครฉลาดกว่าใครใช่ค่ะแต่มันเป็นเรื่องของประสบการณ์ชีวิตที่เจอมาไม่เหมือนกันเลยจริงถูกต้องค่ะมันฝังอยู่ในวิธีคิดของเราไปแล้วแล้วประเด็นถัดมาที่เกี่ยวข้องกันเลยก็คือเรื่องพลังของคำว่าพออันนี้ก็มีเรื่องเล่าที่ผมชอบมากเป็นเรื่องของเคิร์ท วอร์เนเกตกับโจเซฟ เฮลเลอร์ที่ไปงานเลี้ยงของมหาเศรษฐีน่าจะเป็นผู้จัดการกองทุนค่ะจำได้ค่ะเรื่องนี้วอร์เนเกตก็พูดประมาณว่าเนี่ยเศรษฐีคนนี้ทำเงินวันเดียวได้มากกว่าที่เฮลเลอร์ทำจากนิยายขายดีทั้งชีวิตอีกนะแต่เฮลเลอร์ตอบกลับไปว่าใช่แต่ผมบางอย่างที่เขาจะไม่มีวันมีคืออะไรคะคือผมรู้ว่าแค่ไหนถึงเรียกว่าพอโหคำตอบคมมากเลยค่ะคำว่าพอนี่ทรงพลังจริงๆนะคะคือทักษะทางการเงินที่ผู้เขียนบอกว่ายากที่สุดอย่างหนึ่งเลยก็คือการหยุดขยับเสาประตูเป้าหมายของตัวเองหยุดเลื่อนเป้าไปเรื่อยใช่ค่ะคือพอเราทำได้ดีขึ้นความคาดหวังเราก็สูงขึ้นตามไปเรื่อยๆมันเลยไม่เคยรู้สึกว่าพอใจจริงๆสักทีแล้วยิ่งไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นอีกอันนี้ยิ่งเป็นเกมที่ไม่มีวันชนะเลยค่ะจริงครับมันไม่มีที่สิ้นสุดจริงทางเดียวที่จะวงจรนี้ได้ก็คือต้องตระหนักว่าบางทีสิ่งที่เรามีอยู่ตอนนี้มันอาจจะพอแล้วก็ได้แม้จะน้อยกว่าคนอื่นก็ตามซึ่งการที่เราไม่มีความรู้สึกพอเนี่ยแหละค่ะที่มันอันตรายมันอาจจะผลักดันให้คนเก่งๆอย่างราจัดกุปตาหรือเบอร์นีเมดอฟที่เราได้ยินข่าวกันอ๋อครับเลือกที่จะเสี่ยงเกินตัวไปมากๆจนสุดท้ายก็นำไปสู่ความเสียหายแบบพังทลายไปเลยแต่ในสังคมทุกวันนี้มันยากเหมือนกันนะครับที่จะหาจุดพอดีของตัวเองเจอแล้วหยุดอยู่ตรงนั้นได้จริงๆเพราะรอบตัวเรามีแต่สิ่งกระตุ้นให้เปรียบเทียบตลอดเวลาเลยท้าทายมากค่ะเห็นด้วยเลยแต่ก็จำเป็นมากๆโดยเฉพาะถ้าเรามองไปถึงเรื่องระยะยาวเรื่องการสร้างและการรักษาความมั่งคั่งเอาไว้ครับพอพูดถึงระยะยาวนี้ผมนึกถึงวอร์เรน บัฟเฟตต์เลยนะความสำเร็จของเขาเนี่ยดูเหมือนจะไม่ได้มาจากแค่การเลือกหุ้นเก่งอย่างเดียวใช่ค่ะแต่มันมาจากการที่เขาลงทุนอย่างต่อเนื่องยาวนานมากๆตั้งแต่เด็กเลยความมั่งคั่งส่วนใหญ่ของเขามาเกิดขึ้นหลังอายุ50หรือ60ไปแล้วด้วยซ้
ใช่ค่ะ นั่นคือพลังของเวลาและการทบต้นหรือ compounding ที่มักจะถูกมองข้ามไป ความลับคือเวลาถูกต้องค่ะ ลองเทียบกับจิมไซมอนส์ที่ผลตอบแทนรายปีสูงกว่าวอร์เรนบัฟเฟตต์นึกมากเลยนะคะ ครับคนนั้นก็เก่งมากเก่งมากค่ะ แต่เขาเริ่มลงทุนจริงจังตอนอายุ 50 แล้วทำให้มีเวลาน้อยกว่าบัฟเฟตต์เยอะเลย ที่จะให้พลังของการทบต้นมันทำงานได้เต็มที่ การทบต้นเนี่ยคือการที่ผลตอบแทนที่เราได้ มันกลับมาสร้างผลตอบแทนทบซ้อนขึ้นไปอีกเรื่อยๆ พลังมันมหาศาลนะคะ เมื่อเวลาผ่านไปนานพอ ๆแต่เรามักจะคิดเลขแบบง่ายๆ เป็นเส้นตรง ใช่ค่ะ สมองเรามักจะคิดแบบนั้น เลยมองข้ามพลังทวีคูณตรงนี้ไป แต่การจะให้พลังทบต้นทำงานได้เต็มที่เนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือ คุณต้องไม่เจ๊งไปซะก่อน อ่า ต้องอยู่รอดให้ได้ ใช่ค่ะ นี่คือความสำคัญของการอยู่รอดหรือ staying wealthy ซึ่งมันต่างจากแค่การสร้างความมั่งคั่งหรือ getting wealthy นะคะ มันต่างกันยังไงครับพอจะขยายความได้ไหม ได้ค่ะ คือ getting wealthy เนี่ยอาจจะใช้ความกล้าเสี่ยงมาก มองโลกในแง่ดีสุดๆ แต่ staying wealthy หรือการรักษาความมั่งคั่งไว้เนี่ย มันต้องใช้ทักษะอีกแบบเลย มันต้องมีความระแวดระวัง ความกลัวนิดๆว่าสิ่งที่เราสร้างมามันอาจจะหายไปได้ในพริบตา เหมือนนักลงทุนเก่งๆ บางคนที่หาเงินเก่งมาก แต่สุดท้ายก็ล้มละลายไป ถูกต้องค่ะ มีตัวอย่างในหนังสืออย่างเจสซี่ลิเวอร์มอร์หรือเอเบราฮัมเจอร์มสกี้ที่เก่งมากในการทำเงิน แต่ล้มเหลวในการรักษาไว้ การอยู่รอดในตลาดได้นานพอโดยไม่เสียหายหนักจนต้องออกจากเกมไปเนี่ยคือกุญแจสำคัญเลยค่ะ ที่จะทำให้การทบต้นมันสร้างปาฏิหาริย์ได้จริง ดังนั้นการยอมรับว่าโชคและความเสี่ยงมันมีบทบาทเสมอ ไม่ใช่แค่ฝีมือเราอย่างเดียว แล้วก็การมี margin of safetyส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัย ใช่ค่ะ ส่วนเผื่อเนี่ยสำคัญมาก มันคือกันชนทางเงิน ไม่ว่าจะเก็บเงินสดสำรองไว้ ไม่ซื้อของแพงเกินไป หรือกระจายความเสี่ยงเพื่อให้เราผ่านช่วงแย่ๆไปได้ และอยู่รอดในระยะยาว ฟังดูแล้วการรักษาความมั่งคั่งเนี่ยอาจจะต้องใช้ความถ่อมตัวแล้วก็การวางแผนป้องกันความเสี่ยงมากกว่าการมุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวเลยนะครับ ประมาณนั้นเลยค่ะ ต้องสมดุลกันระหว่างการมองไปข้างหน้ากับการระวังหลังด้วย มีอีกมุมหนึ่งที่ผมว่ามันจี๊ดใจดีเหมือนกันนะครับที่หนังสือพูดถึง คือเรื่องเวลาเราเห็นคนขับรถสปอร์ตหรูๆอย่าง Ferrari Lamborghini อะไรพวกนี้ ค่ะ จริงๆแล้วเวลาเรามองไปเนี่ยเราไม่ได้ชื่นชมคนขับเท่าไหร่นะครับ อ้าวเหรอคะ แต่เรามักจะจินตนาการว่าถ้าเป็นเราเนี่ยขับรถคันนั้นอยู่ คนอื่นจะต้องมองว่าเราโอ้โหเท่มากๆแน่เลย อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เป็นแบบนั้นจริงๆด้วย คิดถึงตัวเองเป็นหลัก ใช่ครับ มันเป็นความย้อนแย้งของการใช้เงินซื้อของแพงๆเพื่อหวังสร้างความประทับใจให้คนอื่น แต่จริงๆ คนอื่นอาจจะไม่ได้สนใจเราขนาดนั้น เขาอาจจะสนใจรถมากกว่า นั่นเป็นข้อสังเกตที่ใช่เลยค่ะ เฉียบมาก และมันก็เชื่อมโยงกับแนวคิดที่ว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริงน่ะ คือส่วนที่เรามองไม่เห็น ที่มองไม่เห็น ค่ะ คือเงินที่มันไม่ได้ถูกใช้จ่ายไปกับรถหรูหรือหอมแบรนด์เนมพวกนั้น แต่เป็นเงินที่ถูกเก็บออมไว้หรือเอาไปลงทุนต่อยอดให้มันเติบโตไปเรื่อยๆ แต่ถ้ามองให้ลึกลงไปอีกนะคะ คุณค่าที่แท้จริงและยิ่งใหญ่ที่สุดที่เงินมอบให้เราได้จริงๆ เนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัวเงินหรือสิ่งของที่ซื้อมา แล้วมันคืออะไรครับ มันคือการควบคุมเวลาและทางเลือกในชีวิตของเราเองค่ะ การควบคุมเวลา ค่ะ มีงานวิจัยของ Angus Campbell ที่พบว่าปัจจัยร่วมที่ส่งพลังที่สุดที่ส่งผลต่อความสุขของคนเรา ไม่ใช่รายได้สูงๆหรือการศึกษาสูงๆนะคะ แต่คือความรู้สึกว่าเราสามารถควบคุมชีวิตของตัวเองได้ มีทางเลือก มีอิสระ อ๋อ เข้าใจแล้วครับ หมายความว่าความสามารถที่จะแบบตื่นมาแล้วพูดได้เต็มปากว่า วันนี้ฉันจะทำอะไรก็ได้ที่อยากทำ ใช่ค่ะ หรือการมีอิสระที่จะเลือกทำงานที่ชอบ อยู่กับคนที่รัก หรือใช้เวลาทำในสิ่งที่สำคัญกับเรา ได้นานเท่าที่เราต้องการ นั่นแหละค่ะ คือผลตอบแทนสูงสุดที่เงินมอบให้ได้ ซึ่งมันมีค่ามากกว่าสินค้าฟุ่มเฟือยใดๆเลยนะคะ จริงด้วยครับ พอฟังแบบนี้แล้วมันเปลี่ยนมุมมองเรื่องความรวยไปเลยนะ ใช่ค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขในบัญชี แต่มันคืออิสรภาพ งั้นถ้าจะสรุปการคุยของเราวันนี้ การตัดสินใจเรื่องเงินของเรานี่มันผูกพันกับจิตวิทยา ประสบการณ์ส่วนตัว แล้วก็อารมณ์ความรู้สึกอย่างแยกไม่ออกเลยจริงๆนะครับ ค่ะ ลึกซึ้งกว่าที่เราคิดเยอะเลย การเข้าใจเรื่องพวกนี้อย่างน้อยๆ ก็อาจจะช่วยให้เราตัดสินใจเรื่องเงินได้ รอบคอบขึ้น
หรืออย่างน้อยก็เข้าใจตัวเองแล้วก็เข้าใจคนอื่นมากขึ้น ว่าทำไมเขาถึงคิดหรือทำแบบนั้น ใช่ค่ะ และก่อนจะจากกันวันนี้ก็อาจจะอยากฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ลองไปคิดกันต่อนะคะ ได้เลยครับ คือในเมื่อเรารู้แล้วว่า มุมมองทางการเงินของเรามันถูกจำกัดด้วยประสบการณ์ส่วนตัว แล้วก็อคติต่างๆ ที่เราอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำแล้วเราจะตัดสินใจเรื่องเงินให้ดีขึ้นในโลกที่มันไม่แน่นอนแบบนี้ได้ยังไง โดยที่ยังคงยอมรับบทบาทของโชค ความเสี่ยง และที่สำคัญมากๆ คือการรู้จักนิยามคำว่าพอของตัวเองให้เจอ จะทำทั้งหมดนี้ไปพร้อมๆ กันได้ยังไง อืม เป็นคำถามที่ต้องกลับไปคิดต่อยาวๆเลยครับ ขอบคุณมากๆครับวันนี้ที่มาร่วมพูดคุยเจาะลึกกัน ยินดีค่ะ หวังว่ามุมมองจากหนังสือ The Psychology of Money ที่เราคุยกันวันนี้ จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ช่วยให้เราเข้าใจเรื่องเงินในมุมที่ต่างออกไป แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ Every page you turn is another step towards your success ทุกนาทีพลิกคืออีกหนึ่งก้าวสู่ความสำเร็จในแบบของคุณ หากคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยแชร์ไปให้คนที่คุณรัก แล้วเอามาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไปพร้อมๆกันครับ